การเดินทางท่องเที่ยวในอิตาลีเมืองที่มีเสน่ห์ที่ใครๆก็อยากมาจุดกำเนิดของแกลดิเอเตอร์ทำไมโรมถึงมีความยิ่งใหญ่ในอดีตโรมันฟอรัมมีความสำคัญอย่างไรทำไมโคลอสเซียมถึงเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก1 วันในกรุงโรมป๊อบจะพาเพื่อนๆมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ด้วยกันถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปกับป๊อบเลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและในตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่อิตาลีค่ะเพื่อนๆและเมืองหลวงของอิตาลีก็คือกรุงโรมนั่นเองค่ะและที่โรมนี้นะคะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายๆที่เลยค่ะอย่างเช่นโคลอสเซียมโรมันฟอรัมแพนธีออนเทรวีเฟลเทนสเปนิชสเตปส์แล้วก็วาติกันซิตี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือโคลอสเซียมและโรมันฟอรัมค่ะซึ่ง2ที่เนี่ยเขาอยู่ใกล้กันนะคะเพื่อนๆเวลาตอนนี้นะคะประมาณ 9 โมงเช้านะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันเงียบมากเลยค่ะที่นี่ซึ่งเพื่อนๆนะคะที่มาเที่ยวที่อิตาลีต้องระวังให้ดีนะคะในการขึ้นรถไฟเพราะว่ามันก็ไม่ได้ปลอดภัย 100% นะคะและยิ่งสถานีนี้เนี่ยมันลึกมากเลยค่ะเพื่อนๆI'm not a fan of these places like you were saying just once. You know, you're vulnerable. ฟิลิปเขาก็ไม่ค่อยชอบสถานีรถไฟสักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามันเกิดอันตรายบ่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆมันมีข่าวให้เราเห็นกันอยู่เรื่อยๆเลยนะคะที่สถานีรถไฟไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆยิ่งในยุโรปเนี่ยต้องยิ่งระวังเลยนะคะคือป๊อปกับฟิลเนี่ยไปไหนมาไหนก็คือต้องคอยมองให้กันนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากระเป๋าเรามันอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะบางทีเวลาถ้าเกิดว่าเราต้องขึ้นไปในรถไฟใช่ไหมคะแล้วมันเบียดเสียดอย่างเงี้ยเราก็จะเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าค่ะเพื่อที่ป้องกันที่จะไม่ให้ใครมาเปิดกระเป๋าเรานั่นเองค่ะแล้วป๊อปก็คือหาข้อมูลมาเนาะบางทีเขาบอกว่ามันจะมีพวกแก๊งมิจฉาชีพอะค่ะมากันเป็นกลุ่มเลยแล้วก็คนหนึ่งก็มาประมาณว่าจะมาเหมือนกับดึงความสนใจอีกคนหนึ่งก็คือทำการล้วงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆเราก็เลยแบบมีความระแวงนิดนึงค่ะแต่สถานีรถไฟอันนี้นะคะคือลึกมากค่ะเพื่อนๆคือป๊อปลงบันไดเลื่อนมาสักพักนึงแล้วค่ะยังไม่ถึงที่เขาขายตั๋วเลยนะคะคือป๊อปก็จะคอยลูดกระเป๋ารูดซิปไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าถ้าเราโดนพวกมิจฉาชีพมาแอบเปิดกระเป๋าเราก็จะรู้ตัวไงคะว่าเราโดนแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในโรมนี่นะคะก็จะมีระบบการขนส่งทั้งรถไฟใต้ดินนะคะรถบัสรถรางแล้วก็รถไฟที่ใช้ในเมืองนะคะเพื่อนๆซึ่งใช้ตั๋วแบบเดียวกันหมดเลยนะคะโดยที่ระบบขนส่งของเขาก็คือ ATAC นะคะเพื่อนๆโดยที่เราจะซื้อตั๋วรถไฟแบบเป็นตั๋วเที่ยวเดียวนะคะราคาก็ประมาณ1.50 นะคะอายุการใช้งานก็คือ100 นาทีนะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ประทับเวลานะคะเพื่อนๆแล้วเราก็สามารถเปลี่ยนรถบัสรถรางได้ก็คือในเวลา100 นาทีค่ะนี่นะคะเพื่อนๆตั๋วInsert the ticket, I think. ที่ป้ายเขาบอกให้เสียบตั๋วเข้าไปค่ะ Which way? Which way? Where? I did that. It put me off. See? It say insert here. Which way มันเป็นทางไหนเพื่อนๆดูดิ I don't know how to insert it คืองงมากค่ะกับเครื่องนี้เพราะว่าป้ายเขาบอกว่าให้ insert บัตรก็คือให้เสียบบัตรเข้าไปเราก็เสียบแหละเสียบซ้ายเสียบขวาพลิกหน้าพลิกหลังมันก็ไม่ยอมกินบัตรเราเนาะ
ใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันต้องแตะไอ้ตรงที่กลมๆเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ but in that thing said to attach it and then it tapped it I don't get it เพื่อนๆนี่ขนาดกลางวันนะนี่ประมาณ9 โมงเช้าแต่สถานรถไฟคือมืดมากค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศในรถไฟคือมันเบียดมากเนี่ยแหละค่ะที่เขาโดนล้วงกระเป๋ากันก็แบบนี้ค่ะเพราะว่าคนมันเยอะมากค่ะเพื่อนๆต้องระวังให้ดีเลยนะคะเนี่ยในความแออัด Thank you เพื่อนๆได้ยินไหมคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า watching your bag ก็คือให้เราระวังกระเป๋าค่ะเอาจริงๆนะคะถ้าเราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลามันก็ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆเอาจริงๆป๊อปก็ไม่อยากจะให้ทุกคนที่มาเที่ยวรู้สึกระแวงจนเกินไปมันจะทำให้เราท่องเที่ยวไม่สนุกนะคะเพื่อนๆป๊อปขอเสริมเรื่องตั๋วรถไฟอีกนิดนึงค่ะของเขาเนี่ยมันจะมีเป็นตั๋วรายวันก็มีค่ะ2 วันหรือว่า3 วันก็มีนะคะมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะคะเพื่อนๆหรือว่าเป็นตั๋วรายสัปดาห์เขาก็ยังมีเลยค่ะอันนี้ก็คือจะคุ้มมากสำหรับคนที่อยู่ที่โรมประมาณ7 วันเนาะหรือว่ามันมีอีกตั๋วอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าโรมาพาสนะคะอันนี้มันจะเป็นแบบให้เลือกมี48 ชั่วโมงแล้วก็72 ชั่วโมงนะคะซึ่ง48 ชั่วโมงเนี่ยมัน32 ยูโรแล้วก็72 ชั่วโมงเนี่ยมัน52 ยูโรซึ่งอันเนี้ยเนี่ยมันจะรวมค่าเข้าชมสถานที่สำคัญบางแห่งเช่นโคลอสเซียมแล้วก็ฟอรัมโรมานด้วยนะคะอันนี้นี่ก็คือขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆเลยค่ะเหตุผลที่เราซื้อตั๋วเป็นแค่เที่ยวเดียว100 นาทีก็เพราะว่าขากลับเราจะขึ้นแท็กซี่กลับค่ะเพื่อนๆโดยที่ช่องทางในการซื้อตั๋วก็คือซื้อได้ที่ตู้จำหน่ายอัตโนมัติที่สถานีรถไฟใต้ดินหรือว่าร้านขายหนังสือพิมพ์นะคะร้านทาแบกชีนะคะซึ่งสัญลักษณ์ก็คือเป็นตัว T ค่ะหรือว่าจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เขาเรียกว่า My Size Zero นะคะหรือว่า Tabnet นะคะเพื่อนๆคะเรามาถึงกันแล้วค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโคลอสเซียมจะหน้าตาเป็นยังไงนะแท้แดนี่ค่ะโคลอสเซียมสวยมากค่ะเพื่อนๆใหญ่แล้วก็อลังการมากแต่ตอนนี้เราต้องดูแค่ข้างนอกไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าป๊อปซื้อตั๋วออนไลน์มาซึ่งเขาจะอนุญาตให้เราเข้าไปชมด้านในประมาณ13:30ค่ะบรรยากาศโคลอสเซียมนี้นะคะถือว่าเป็น1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยดูหนังนะคะเรื่อง Gladiator นี่แหละค่ะโคลอสเซียมที่พวก Gladiator หรือว่านักรบเข้ามาสู้กันค่ะในนี้เลยโอ้มันใหญ่มากเลยเวลาตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงเช้านะคะซึ่งเราสามารถเข้าไปดูโคลอสเซียมได้ประมาณ13:30ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเราจะเดินไปดูโรมันฟอรัมกันก่อนนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นแถวเราต้องมาต่อคิวนะคะเพื่อที่จะเข้าไปชมด้านในนะคะเพื่อนๆการเข้าชมที่นี่นะคะเพื่อนๆเราจะต้องเอาพาสปอร์ตมาด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะต้องเช็คด้วยนี่เลยค่ะอันนี้คือบริเวณของโรมันฟอรัมนะคะโรมันฟอรัมหรือในภาษาละตินก็คือฟอรัมโรมานัมนะคะซึ่งที่นี่มันจะเป็นศูนย์กลางของกรุงโรมในสมัยโบราณนะคะเพื่อนๆทั้งในด้านการเมืองศาสนาการพาณิชย์และสังคมนะคะเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้นเลยค่ะโดยที่ตั้งของโรมันฟอรัมเนี่ยจะอยู่ระหว่างเนินเขาพาลาทีนกับเนินเขาคาปิโตลีนนะคะซึ่งในบริเวณนี้เนี่ยเคยมีอาคารหลายๆแห่งนะคะอยู่ในบริเวณนี้เป็นอาคารสำคัญที่ใช้ในการประชุมทางการเมืองใช้ในการว่าความแล้วก็ตัดสินคดีนะคะหรือว่าประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าใช้ในการค้าขายแล้วก็พบปะสังสรรค์กันของพวกขุนนางอะไรพวกนี้ค่ะจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกับสถานที่ราชการนะคะเพื่อนๆ
แต่ณตอนนี้นะคะมันกลายเป็นซากปรักหักพังไปหมดแล้วเหตุผลมันก็มีหลายสาเหตุด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็คือหลังจากจักรวรรดิโรมันตะวันตกได้ล่มสลายไปเนี่ยความสำคัญของโรมในฐานะเมืองหลวงทางการเมืองก็ลดลงค่ะผู้คนก็อพยพออกจากเมืองแล้วก็ปล่อยให้ฟอรัมเนี่ยถูกปล่อยทิ้งร้างไปค่ะนี่ก็จะเป็นภาพมุมสูงนะคะที่เพื่อนๆจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ในสมัยก่อนนะคะว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหนนะในสมัยคศ410นี่นะคะกรุงโรมได้ถูกโจมตีหลายครั้งเลยค่ะโดยการปล้นโดยพวกวิสิกอสนะคะแล้วก็พวกแวนดอลส์นะคะในปีคศ455ค่ะโดยที่สิ่งปลูกสร้างบางแห่งก็ถูกทำลายแล้วก็ถูกเผาไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีคนเนี่ยเอาวัสดุมีค่าออกไปใช้นะคะเช่นทองแดงหินอ่อนแล้วก็เหล็กค่ะโดยที่ตอนยุคกลางนะคะชาวเมืองโรมเนี่ยได้นำวัสดุจากฟอรัมเช่นหินอ่อนเสาหรือว่าอิฐนะคะเอาไปใช้สร้างโบสถ์สร้างบ้านหรือว่าสร้างสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะคะฟอรัมก็เลยกลายเป็นเหมือนเหมืองหินนะคะที่คนรุ่นหลังรื้อถอนเอาวัสดุไปใช้ค่ะโดยที่เมื่อไม่มีคนดูแลเนี่ยนะคะพื้นที่ก็เลยกลายเป็นทุ่งหญ้าแล้วก็มีการทับถมของดินและซากเศษต่างๆนะคะจนกลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมในยุคกลางค่ะซึ่งชาวโรมันก็เรียกที่นี่ว่าแคมโปแว็กซิโนนะคะหรือแปลว่าทุ่งบัวค่ะฟอรัมนี่นะคะถือเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมแล้วก็อำนาจของโรมในยุคนั้นนะคะคือทั้งในยุคสาธารณรัฐแล้วก็ยุคจักรพรรดิเลยค่ะป๊อบก็จะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆเลยนะคะอ๋อ statue They have no head No, they knocked all their heads off, so you couldn't recognise them. หุ่นลูกปั้นหัวหายไปหมดแล้วอะค่ะก่อนจะไปที่โคลอสเซียมนะคะขอแวะเข้าห้องน้ำแป๊บแต่ทำไมรู้ไหมไม่มีฝารองนั่งอีกแล้วไปไหนคือไม่เข้าใจไงว่าคนที่อิตาลีเขาใช้ห้องน้ำแบบไม่มีฝารองนั่งหรองงเอาละค่ะเพื่อนๆและตอนนี้ป๊อปก็กำลังจะเดินออกไปจากบริเวณโรมันฟอรัมนะคะเพื่อที่จะเดินไปที่โคลอสเซียมค่ะแต่ระหว่างที่เดินเพื่อนๆดูซ้ายมือสิคะโอ้โหแถวยาวมากค่ะเพื่อนๆอันนี้คือคนที่เขาซื้อตั๋วเพื่อที่จะเข้าไปชมไอโรมันฟอรัมนะคะเพื่อนๆแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะมาเที่ยวสถานที่แบบนี้นะคะแนะนำให้มาเช้าๆค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปชมโคลอสเซียมกันค่ะก็คือคนที่เขาเช็คตั๋วเขาก็จะบอกว่าให้เราเตรียมเอกสารให้พร้อมก็คือพาสปอร์ตนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตั๋วเข้าค่ะ And your passport. Okay, thank you. Bye. เพื่อนมานะอย่าลืมต้องมีตั๋วกับพาสปอร์ตนะคะเพื่อนๆ Everything off, Doc. ฮะ scan again ซึ่งกว่าจะได้เข้าไปเนี่ยนะคะเพื่อนๆมันมีหลายด่านมากคือเขาตรวจตั๋วข้างนอกเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอเราเข้าไปด้านในอ่ะเขาต้องสแกนกระเป๋าด้วยนะคะเพื่อนๆก็คือเราจะต้องถอดทุกอย่างออกหมดแล้วเขาก็จะมีเครื่องสแกนค่ะอารมณ์ประมาณเหมือนเราไปที่สนามบินเป๊ะเลยค่ะ
จะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆจองตั๋วนะคะ แนะนำให้จองออนไลน์นะคะ เพราะว่าจะได้ข้ามคิวนะคะที่หน้างานแล้วก็สามารถเลือกเวลาเข้าชมได้นะคะ แล้วก็จะแนะนำว่าให้มาเช้าๆนะคะก่อน9โมงซึ่งคนจะน้อยอากาศจะเย็นนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าแดดร้อนและคนแน่นค่ะเพื่อนๆส่วนการแต่งกายก็คือใส่รองเท้าที่เดินสบายนะคะเพราะว่าต้องเดินเยอะมากแล้วก็เตรียมหมวกแล้วก็น้ำดื่มมาด้วยนะคะเริ่มเย็นละ คือตั๋วเขาก็จะมีเป็นตั๋วธรรมดาแล้วก็เป็นตั๋ว full experience นะคะก็เหมือนกับว่าได้รับประสบการณ์เต็มเงี้ยค่ะแต่ว่าโชคร้ายที่พวกเราไม่สามารถจองตั๋วแบบ full experience ได้นะคะเพราะว่ามันเต็มหมดค่ะคือตั๋วที่แบบว่า full experience นะคะก็คือเราจะสามารถเดินลงไปข้างล่างได้นะคะเพื่อนๆที่พวกห้องต่างๆใต้ดินนะคะที่เป็นพวกเก็บตัวของพวก gladiator นะคะอันนั้นแต่ว่าของป๊อปเนี่ยเดินได้เฉพาะแค่ข้างบนนะคะก็เหมือนกับว่าเราจะเห็นวิวจากข้างบนเงี้ยค่ะเดี๋ยวป๊อปก็จะพาเพื่อนๆเดินดูไปรอบๆด้วยกันเลยนะคะโคลอสเซียมนี่นะคะมันจะเป็นเหมือนกับสนามกีฬาขนาดยักษ์นะคะในสมัยนั้นเนาะซึ่งจะสร้างในสมัยจักรพรรดิเวสปาเซียนนะคะเพื่อนๆซึ่งเริ่มสร้างในปีคศ72ค่ะแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ในสมัยของลูกชายของเขาก็คือไททัสนะคะประมาณปีคศ80ค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมภายใต้การปกครองของจักรพรรดิโดมิติอันค่ะโดยที่โคลอสเซียมนี้นะคะจะมีรูปร่างเป็นวงรีนะคะขนาดประมาณ189เมตรแล้วก็กว้าง156เมตรนะคะสูงโดยประมาณ48เมตรค่ะโดยที่จะจุคนดูได้ถึงประมาณ 50,000 ถึง 80,000 คนนะคะโดยที่วัสดุหลักในการสร้างโคลอสเซียมนี้นะคะจะเป็นหินทาวเวอร์ไทนะคะเป็นหินปูนแล้วก็อิฐแล้วก็คอนกรีตแบบโรมันค่ะส่วนประกอบหลักๆของโคลอสเซียมเนี่ยนะคะก็จะมีเป็นอัฐจันทร์นะคะซึ่งจะแบ่งระดับชั้นของผู้ชมนะคะก็คือชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นพวกขุนนางแล้วก็ชนชั้นสูงเนาะชั้นกลางก็จะเป็นพลเมืองโรมันทั่วไปนะคะส่วนชั้นบนก็จะเป็นผู้หญิงแล้วก็ทาสค่ะในส่วนของเวทีการแสดงนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอารีนาเนาะก็คือจะเป็นลานทรายตรงกลางนะคะที่เขาใช้ต่อสู้กันนะคะจะเป็นการประลองของนักสู้เนาะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า gladiator นะคะหรือเป็นการล่าสัตว์นะคะซึ่งพื้นที่เป็นปูด้วยทรายเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อเอาไว้ซับดูดเลือดนะคะในส่วนนะคะที่ซับซ้อนโดยจะประกอบไปด้วยทางเดินนะคะห้องขังสัตว์แล้วก็จะมีลิฟต์ด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นกับดักใช้แล้วก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมตัวนักสู้หรือว่าสัตว์ก่อนที่จะปล่อยขึ้นเวทีค่ะโดยที่สัตว์ป่าที่นำมาใช้เนี่ยก็จะได้แก่เสือสิงโตช้างแล้วก็ม้าค่ะที่โคลอสเซียมนี่นะคะเขาจะมีซุ้มประตูทางเข้าค่ะซึ่งไอ้ประตูทางเข้าและก็ออกของผู้ชมเนี่ยจะออกแบบให้ระบายคนออกได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะแล้วก็กำแพงด้านนอกเนี่ยจะทำด้วยหินทราเวอร์ไทนะคะซึ่งจะหนักแล้วก็แข็งแรงมีซุ้มโค้งจำนวนมากเพื่อช่วยรับรองน้ำหนักแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามค่ะและนอกจากนั้นเขาก็ยังมีหลังคาผ้าใบนะคะซึ่งเป็นผ้าใบขนาดยักษ์ขึงเหนือเวทีนะคะช่วยเอาไว้บังแดดให้กับผู้ชมค่ะเขาว่ากันว่าใช้กองทหารช่วยกันควบคุมระบบเชือกและผ้าใบเนี่ยประมาณ1,000 คนนะคะเพื่อควบคุมผ้าใบให้ตึงอยู่เสมอนะคะโดยที่โคลอสเซียมนี่นะคะกิจกรรมส่วนใหญ่ก็คือใช้เป็นการประลองของนักสู้นะคะแล้วก็เป็นการจำลองการล่าสัตว์ป่าค่ะแล้วก็ใช้เป็นลานประหารชีวิตแล้วก็เป็นการจำลองสงครามทางเรือค่ะ
get picture I just have to wipe. แน่ Okay. ความกว้างเพื่อนๆข้างใน นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นมุมมองจากด้านบนค่ะ ซึ่งเราจะสามารถเห็นลานต่อสู้ข้างล่างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมตรงวงกลมตรงกลางอะค่ะเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า Gladiator นี่คือใครใช่ไหมคะคือ Gladiator เนี่ยมันก็จะเป็นพวกนักโทษค่ะทาสหรือเฉลย แล้วก็อาชญากรนะคะจะถูกบังคับให้สู้ค่ะ ซึ่งบางคนก็จะเป็นมืออาชีพนะคะ หรือว่าบางคนก็จะเป็นพวกมือสมัครเล่นค่ะ เพราะว่าคนที่ชนะเนี่ยจะได้เงินรางวัลและก็ชื่อเสียงอย่างมากเลยค่ะ โดยที่นักสู้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ารอดชีวิตเนี่ยหลายครั้งก็คือจะได้รับอิสรภาพหรือว่าเงินทองเนาะแต่ว่าหลายคนก็จะตายกลางเวทีหรือว่าบาดเจ็บค่ะ โดยที่ตามตำนานเล่าว่าจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นคนที่ตัดสินชีวิตนะคะของนักรบเนาะถ้าเกิดว่าจักรพรรดิยกนิ้วโป้งขึ้นก็คืออันนี้ก็คือรอดชีวิตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจักรพรรดิยกนิ้วโป้งลงเนี่ยคนนั้นก็คือต้องตายค่ะ I'll get one from here. เพื่อนๆดู この辺ぐらいまであったってこと เห็นที่เป็นเก้าอี้สีขาวตรงนั้นไหมคะอันนั้นก็คือเป็นที่นั่งของพวกกษัตริย์นะคะเพื่อนๆที่เป็น VIP นะคะคือเป็นที่ที่สำหรับพวกสัตว์ There's a floor. ที่เขามาแสดงนะคะเอามาต่อสู้กันแล้วก็พวกนักสู้นะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ข้างล่างตรงนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีการเป็นการแสดงเหมือนการแสดงรบของเรือรบด้วยนะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆโคโลเซียม ต่อจากนี้เราก็จะไปหาอะไรทานกันค่ะ จะบอกว่าร้านอาหารนี้คือวิวดีมาก เพื่อนๆที่มาเที่ยวโคโลเซียมนะคะ แนะนำเลยค่ะร้านอาหารตรงนี้ไม่ไกลจากโคโลเซียมนะคะ ร้านเขาชื่อว่าลาพิก้าค่ะ และมาอิตาลีจะพลาดได้อย่างไรคะพิซซ่าค่ะ จะบอกว่าพิซซ่าร้านนี้เขาก็อร่อยนะคะ ไม่ใช่แค่วิวดีค่ะ อาหารก็อร่อยด้วย I'll never forget this guy. สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วติดตามป๊อปในคลิปต่อไปนะคะป๊อปยังเที่ยวยุโรปอีกหลายวันนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่องป๊อปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย